Noppadan Story. A life-changing story.สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Noppadan Story Podcast นะครับคราวนี้ตอนนี้จะกลับมาที่หนังสือเล่มนี้ครับ 1000 plus little habits of happy successful relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะวันนี้หยิบบทความอันนี้มาครับ 9 good signs you are in the right relationship นะก็คือสัญญาณ9เรื่อง9อย่างที่จะบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องหรือที่ดีแล้วนะบางคนเนี่ยแบบแฟนคนนี้ใช่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยหรือเพื่อนคนนี้มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองมาดูสัญญาณ9อย่างนี้นะครับว่าเราลองมาติ๊กดูว่ามันใช่ไหมนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่านี่ผมพูดก่อนเลยนะต้องครบ9ข้อถึงจะรับเป็นแฟนอะไรเงี้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นละนะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นสัญญาณอันหนึ่งนะที่จะบอกเราว่าเฮ้ยใช่เว้ยข้อนี้ใช่นะลองมาดูนะครับข้อที่1เนาะเราจะไม่เล่นเกมซึ่งกันและกันไม่ใช่หมายถึงเกมจริงๆที่เป็นโหผมเล่นเกมฟีฟ่ากับแฟนนี่แปลว่าไม่ใช่คู่รักที่ดีหรอไม่ใช่เกมแบบนั้นนะเพลย์เกมก็คือแบบจะเรียกว่าอะไรใช้แหมเล่นเกมผมก็นึกคำที่มันจะแปลคำเป็นคำอื่นอีกทีไม่ออกคือกึ่งเหมือนกับต้องทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อจะดูใจลองใจกันลองดูซิว่าทำแบบนี้แล้วเขาจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าทำแบบนั้นแล้วเขาจะทำยังไงคือถ้าเกิดเรายังมี feeling แบบนี้แปลว่ามันยังไม่ใช่นะคือเรายังไม่แน่ใจในตัวเขาหรือเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวเรานะครับถ้ามันใช่จริงเนี่ยเราไม่มีโมเมนต์แบบนั้นละไม่มีการเล่นเกมละหรือบางคนก็อาจจะทำตัวที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนาะก็พยายามทำให้เขาชอบทำให้เขารักก็อาจจะสร้างภาพอารมณ์แบบนั้นนะถ้ายังมีอารมณ์แบบนั้นอยู่ผมไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ก็เลยบอกว่าก็จะแปลว่าความสัมพันธ์นั้นมันยังไม่ถึงจุดที่แบบใช่แล้วเพราะถ้าเกิดใช่แล้วมันจะไม่มีละนะครับอันที่2คือทั้งเราและเขานะคู่เราเนี่ยเราจะรู้เรื่องอะไรเท่าๆกันเหมือนกันกึ่งว่าเราจะไม่ได้มีความลับอะไรต่อกันนะถ้าเกิดเรายังแบบคบซ้อนอยู่ยกตัวอย่างอันนี้เนี่ยรับรองว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าถ้ารู้เดี๋ยวเป็นเรื่องใช่ป่ะเราก็จะไม่กล้าบอกเขาเรื่องนี้เหมือนกันอย่างนี้แปลว่ายังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่เพราะว่าเรากับเขานี่มีข้อมูลที่ไม่เท่ากันเพราะว่าเรามีบางเรื่องที่ไม่อยากบอกหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องคบซ้อนก็ได้นะมันอาจจะมีบางเรื่องที่เราคือถ้าความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วมันโปร่งใสหรือว่ามันใช่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีความลับซึ่งกันและกันเรามีอะไรเราก็พูดเล่าให้เขาฟังเราสอบตกเราก็บอกเขาได้ว่าแบบสอบตกเขาหงุดหงิดกับเพื่อนสนิทเขาก็เล่าให้เราฟังได้ลงแบบนั้นนะครับคือเขาจะไม่กลัวว่าอุ้ยบอกไอ้นี่ไปแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันจะเอาไปลงโซเชียลแล้วเดี๋ยวเราจะซวยอะไรเงี้ยจะไม่มีโมเมนต์นั้นนะถ้าความสัมพันธ์มาถึงจุดที่มันใช่แล้วนะครับคือเราไว้ใจซึ่งกันและกันนี้อย่างนี้ดีกว่านะครับอันนั้นคือสัญญาณแบบที่2นะครับสัญญาณอันที่3คือการสื่อสารระหว่างเรากับเขานะจะมีลักษณะโอเพนก็คือเปิดกว้างไม่อย่างที่เมื่อกี้พูดเราจะไม่ได้มีมุมต้องคิดเยอะพรุ่งนี้จะไปคุยกับคนนี้เราจะคุยอะไรได้บ้างนะอะไรควรคุยอะไรไม่ควรคุยถ้าความสัมพันธ์ใช่มันไม่มีคำนั้นไม่มีแบบโมเมนต์แบบไม่ต้องคิดต้องคิดเยอะเลยเวลาจะคุยกับคนนี้เนี่ยไม่มีนอกจากเปิดกว้างแล้วก็คือซื่อสัตย์อันนี้ตรงไปตรงมาเวลาเรามีความสัมพันธ์ที่มันใช่แล้วเนี่ยเราจะกล้าบอกตรงๆว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรเช่นผมเข้าใจเลยนะเป็นแฟนกันใหม่ๆไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมไม่สิเราก็ชอบอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะแหวะไม่ชอบเกลียดแต่ว่ากลัวที่จะบอกเขาว่าเกลียดแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ยนะก็ตามใจอย่างนี้แปลว่าความสัมพันธ์ยังไม่ถึงจุดที่มันแบบใช่แน่นอนนะถ้าใช่แน่นอนแล้วก็ที่จะบอกเขาบอกว่าไม่อยากกินญี่ปุ่นไม่ชอบอารมณ์แบบนี้มัน honest ไปถึงขั้นที่แบบ honest ที่แบบอย่างที่บอกนะไม่แอบมีกิ๊กไม่แอบคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นน่ะแน่นอนอันนั้นมันสัญญาณชัดเจนอยู่แล้วถ้าใครยังทำอยู่ก็ไม่ต้องถามตัวเองนะว่าคนนี้ใช่สำหรับเราหรือเปล่าถ้าใช่จริงคุณไม่คบคนพร้อมๆกัน5คน6คนแบบนั้นหรอกนะ
กับอีกเรื่องนึงคือทุกอย่างชัดเจนเคลียร์นะมีอะไรก็คุยกันเนาะมีอะไรที่แบบเห็นไม่ตรงกันก็บอกกันได้นะว่าเฮ้ยเธอทำแบบนี้ฉันไม่ชอบหรือว่าฉันทำแบบนี้เธอชอบหรือเปล่าถ้าเธอมีปัญหาเรามานั่งคุยกันถ้าความสัมพันธ์เราไปถึงจุดนั้นก็แปลว่ามันจุดที่มันใช่แล้วล่ะนะต้องบอกว่าคำว่าใช่ไม่ได้แปลว่าเราจะเห็นพ้องต้องกันในทุกเรื่องไม่จริงนะครับคนรักกันไม่ได้จำเป็นต้องเห็นด้วยในทุกเรื่องเหมือนกันแต่จะกล้าที่จะบอกแล้วก็กล้าที่จะรับฟังด้วยนะไม่ใช่บอกอย่างเดียวนะเธอสิเปลี่ยนอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่บอกแต่และรับฟังด้วยนะว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเราถึงคิดแบบนี้คือบางทีเนี่ยพอเรากล้าที่จะพูดและกล้าที่จะรับฟังเนี่ยผมว่าปัญหามันหายได้เร็วแล้วอีกคนนึงเขาก็ appreciate นะว่าเราก็บอกเขาตรงๆแล้วจริงๆเราก็รับฟังแล้วบางอย่างเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องปรับปรุงเนี่ยเพราะว่าเราบางทีเรามองข้ามไปนะครับอันที่4เนาะคือถ้าความสัมพันธ์มันดีเนี่ยเราจะใช้ภาษาที่ทำหนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะเราจะไม่ใช้ภาษาที่มันรุนแรงเราจะไม่ใช้ภาษาที่แบบเหยียดเราจะไม่ใช้ภาษาที่ด้อยค่าของอีกคนหนึ่งนะก็ถ้ายังใช้แบบความรู้สึกแบบนั้นว่าคนอย่างเธอนะอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยผมว่ายังไม่ถึงจุดที่มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ซะทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าใครพูดแบบนั้นครั้งเดียวก็แปลว่าไม่ใช่เลยนะบางคนบอกอุ้ยแฟนหนูเคยว่าหนูงั้นแสดงว่าไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เอาเดอะไทม์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่แบบ01อ่ะว่าครั้งหนึ่งแปลว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่หรอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทำอยู่บ่อยๆก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูว่าเขายังไม่ใช่หรือเปล่าเขาหรือเรายังไม่ใช่คนที่เขารักจริงๆหรือเปล่าเพราะสังเกตนะคนที่เรารักเราก็จะคิดถึงความรู้สึกเขาว่าเนาะวิธีการที่มันเห็นได้ชัดก็คือการใช้คำพูดและใช่ครับบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีจังหวะโกรธจังหวะโมโหแล้วก็พูดจาไม่ดีออกไปแต่ว่าในที่สุดเนาะถ้ามันใช่จริงเขาจะแคร์เราเขาจะกลับมาขอโทษหรือว่าเขาก็จะพูดดีกับเรานะก็อันนี้ก็ต้องลองไปดูแต่ว่ามันเป็นสัญญาณอันหนึ่งนะครับข้อที่5เนาะคนที่ใช่สำหรับเราจะเป็นคนที่ไม่บังคับให้เราเพอร์เฟกต์ให้เราสมบูรณ์แบบถ้าใครก็ตามนะสมมติเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วแฟนเรามาบอกว่าเธอต้องเป็นแบบนี้นะฉันถึงจะรักเธอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือแบบเยอะไปหมดเลยอ่ะคือผมไม่ได้บอกว่าแฟนห้าม expect ใดๆเลยแต่ถ้าเกิดมัน expect perfection นะคือฉันต้องคาดหวังให้เธอ perfect เธอจะต้องทำตามลิสต์10ข้อนี้ให้ได้ถ้าเธอทำตามลิสต์ไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่ข้อเดียวฉันจะเลิกคบกับเธออันนี้แปลว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่จริงๆมันจะไม่มีลิสต์พวกนั้นหรอกครับเราไม่ได้แปลว่าเราอิกนอเลยว่าเธอทำอะไรก็ทำไปจะไม่สนไม่ใช่นะเราจะมีบางเรื่องบางอย่างจริงๆที่ฉันขอนะเรื่องนี้ฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆแต่ว่าอีกหลายเรื่องหลายอย่างเขาอยากให้เราเป็นตัวของตัวเราเองเขาไม่ได้อยากมาเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นคนที่เพอร์เฟกต์สำหรับเขาก็อันนี้ลองไปพิจารณากันดูว่าคู่เราเนี่ยเขามีลักษณะแบบไหนผมพูดไปนิดนึงนะบางทีเขาอาจจะยังมีลักษณะแบบนี้อยู่แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าคนเรามีลักษณะแบบนี้ไม่ได้เลยแปลว่าอย่างนี้คนนี้ต้องเลิกคบทันทีมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะสังเกตไปบางทีมันมีพัฒนาการบางอย่างเนี่ยตอนแรกก็อาจจะยังไม่ได้รักเรามากก็ได้ก็จริงแต่ว่าคบกันไปเรื่อยๆก็อาจจะชอบเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณลองเอาไอ้9ข้อเนี้ยลองไปดูพัฒนาการเขาก็ได้นะว่าแต่ก่อนเขาเคยใช้คำพูดไม่ค่อยดีกับเราแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะอะไรเงี้ยก็เป็นแนวโน้มที่ดีถูกไหมไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ยข้อนี้ไม่ได้เลิกคบข้อนี้ไม่ได้เลิกคบไม่งั้นคุณไม่มีแฟนแน่เพราะคุณก็ expect ว่าทุกคนจะต้อง perfect เหมือนกันนะซึ่งมันไม่ควรนะมาถึงข้อที่6นะคือคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ยเขาจะกล้าเปิดเผยจุดอ่อนความอ่อนโยนความไม่ใช่อ่อนโยนความอ่อนไหวของเขาจะเรียกว่าอะไรดีล่ะความสิ่งที่รบกวนจิตใจเขาคือเขาเปิดเขาจะกล้าเล่าว่าฉันรู้ไหมคือแบบปมของฉันเนี่ยมันมีเรื่องนี้ฉันรู้สึกแย่ทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์แบบนี้คือเขาจะไม่แอคว่าฉันน่ะเพอร์เฟกต์นะฉันน่ะเข้มแข็งฉันน่ะสุดยอดทุกคนมันจะมีปมบางอย่างที่เป็นจุดอ่อนเป็นเรื่องราวที่เราแบบมักจะไม่ค่อยอยากบอกใครแต่ถ้าเกิดคนที่ใช่เนี่ยมันจะกล้าบอกกันมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยฉันแบบสมมุตินะฉันอายมากเลยที่ฉันจะต้องไปนำเสนอถ้าคน
ไม่รู้จักกันเราจะไม่บอกเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเขามาหัวเราะเยาะเราหรือเขาจะมาว่าเราอะไรเงี้ยเราจะไม่บอกจุดอ่อนพวกนี้หรอกแต่กับแฟนเราคนที่ใช่สำหรับเรากล้าพูดเลยว่าเฮ้ยฉันไม่เพอร์เฟกต์นะฉันมือเย็นมากเลยเวลาฉันนำเสนอเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆนะแต่อาจจะมีเรื่องใหญ่กว่านั้นนะฉันเรื่องเราเด็กๆที่ฉันทำอะไรที่มันดูน่าอายอะไรเงี้ยเขาจะเล่าให้เราฟังเขาไม่ได้มีปิดบังอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มในคู่เรานะเราเริ่มมีการพูดคุยเรื่องที่มันแบบไม่เคยมีใครรู้มาก่อนนอกจากเธออย่างเงี้ยหรือมีคนน้อยมากจริงๆที่รู้เรื่องเนี้ยแต่เธอรู้เนี่ยอันเนี้ยเริ่มใช่ละเริ่มแบบเพราะทำไมมันถึงแปลว่าใช่เพราะว่าเขาเชื่อใจเราไงคนเรานะมนุษย์เราอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าครับเราจะไม่เล่าเรื่องที่อ่อนไหวที่เราอ่อนไหวให้กับคนที่เราไม่เชื่อใจเราจะไม่เอาเรื่องพวกนี้ไปโพสใน Facebook เพราะว่าเราอายเราไม่อยากให้คนทั้งโลกรู้แต่ถ้าเกิดเรากล้าที่จะบอกคนหนึ่งเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเราต้องเชื่อใจเขาสุดๆแล้วเรารู้สึกดีที่เขาได้รู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยนะครับก็เป็นสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณถัดไปนะครับคนที่ใช่เนี่ยเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยที่เขาควรจะปล่อยให้เราอิสระให้เราทำด้วยตัวของเราเองจังหวะไหนที่เขาควรจะมาช่วยเรานะผมว่าลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความยากอยู่ตรงนี้ครับผมเรียกว่าระยะห่างกันแล้วกันนะคือห่างไปไม่ดีห่างไปเนี่ยเช่นเธอจะทำอะไรเรื่องของเธอฉันไม่เกี่ยวฉันไม่สนนี่คือปล่อยอิสระมากเลยนะคือเธอจะไปกับเพื่อนก็ไปสิฉันไม่แคร์ฉันไม่ได้ดึงเธอไว้เลยต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันเนาะฉันก็มีเพื่อนของฉันเธอก็มีเพื่อนของเธออยากจะไปไหนก็ไปฉันอยากจะไปไหนก็ไปนะเดือนนึงเจอกันสักครั้งนึงทั้งนี้จริงก็เรียนอยู่ที่เดียวกันหรือว่าทำงานอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างอยู่อย่างนี้มันยังไม่ใช่ใช่ไหมเราไม่คือพูดง่ายๆสัญญามันชัดเจนว่าเขายังไม่โหยหาที่จะมาเจอเราเขาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนด้วยซ้ำที่เราไม่ได้เจอกันหรือว่าเราไม่ได้พูดคุยกันนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องตัวติดกันอันนี้ก็ใกล้ไปคือใกล้เกินไปนี่คือแบบไม่ได้นะเดี๋ยวตอนเช้าฉันต้องกินข้าวเช้ากับเธอนะกลางวันฉันต้องไปกินข้าวกลางวันกับเธอเย็นฉันต้องไปกินข้าวเย็นกับเธอแล้วระหว่างวันเดี๋ยวฉันจะโทรไปหาทุกชั่วโมงนะตอนกลางคืนคุยกับฉัน5ชั่วโมงนะห้ามไปทำอย่างอื่นเพื่อนนัดห้ามไปนะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่ฉันจองตัวเธอไว้16ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับถ้าเจอแบบนี้มันกึ่งจะท็อกซิกเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาก็แน่นอนเขาก็รักเราแต่ว่าเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นคนที่ใช่สำหรับเราคือคนที่บาลานซ์2อันนี้ได้ดีบางจังหวะเราไปเที่ยวกันไหมเราไปดูหนังกันเนาะเรานู่นนี่นั่นไม่ละเลยแต่บางจังหวะเฮ้ยเพื่อนเธอไปชวนไปเที่ยวไปดิไปเลยเราอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่ามันเริ่มใช่ละมันเริ่มแบบก็อย่างที่บอกนะคนที่เขาติดเรามากเนี่ยลึกๆเนี่ยคือเขายังไม่ไว้ใจเราเขาอาจจะกลัวว่าเราจะไปมีคนอื่นเขาอาจจะกลัวว่าเรายังเชื่อใจไม่ได้ใช่ป่ะเขาก็จะตัวติดมากๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังแปลว่าเขายังไม่ได้ trust เราซะทีเดียวนะหรือว่าเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เลยฉันจะต้องอยู่ติดกับเธอซึ่งมันก็ไม่ไหวเนาะคนที่ห่างไปก็อย่างที่เมื่อกี้เล่านะคือมันฟรีดอมให้ฟรีดอมเรามากเกินไปแล้วล่ะก็ไม่ต้องมีแฟนไหมอย่างนั้นนะโอเคมาถึงข้อที่8ครับสัญญาณอันนี้จะเป็นบอกว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเติบโตประสบความสำเร็จเป็นคนที่ดีขึ้นอีกคนเขาจะยินดีด้วยอย่างยิ่งโดยที่ไม่มีคอนดิชันใดๆคือเขาจะมีความสุขเวลาแฟนได้รับการโปรโมทเขาจะมีความสุขเวลาแฟนเรียนจบเขาจะมีความสุขเวลาแฟนได้รับเงินเดือนขึ้นหรือรวยขึ้นหรือมีเรื่องดีๆเราจะร่วมกันทั้ง2คนเนี่ยเซเลบเรตก็คือเฉลิมฉลองแล้วตัวเราพอเรามีความสุขเราได้อะไรดีๆเนี่ยเราก็จะแชร์ให้กับเขารู้เหมือนกันเชื่อไหมซึ่งบางทีมันดูเซอร์ไพรส์มากนะแต่ว่ามันมีหลายคู่เลยที่เราอิจฉากันอย่างเงี้ยไม่เวิร์กเราแข่งกันอย่างเงี้ยไม่เวิร์กหุยทำไมเธอได้คะแนนดีฉันรู้สึกแย่แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องไปอ่านหนังสือให้เยอะขึ้นฉันจะต้องได้ดีกว่าเธออย่างนี้แปลว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ใช่ถ้าใช่จริงเนี่ยแฟนเราได้คะแนนดีกว่าเรานี่เราต้องเซเลบเรตนะ
แฮปปี้นะคือเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยดีใจด้วยว่าเฮ้ยโคตรเก่งเลยว่าสอนเราหน่อยอะไรเงี้ยมันต้องอารมณ์นั้นนะไม่ใช่อารมณ์แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเคสนี้เราเห็นเยอะในคู่ดาราฮอลลีวูดสังเกตมาว่าดาราฮอลลีวูดหลายคู่เลยนะมักจะจบด้วยการหย่าร้างคือเรื่องราวในการหย่าร้างก็เรื่องแบบเก่าๆเรื่องแบบอะไรโอ้มันมี108 พรรมการใช่ไหมมีกิ๊กมีอะไรก็แล้วแต่ผมเคยอ่านบทความที่ไหนไม่รู้อันหนึ่งก็บอกว่าที่เขาอยู่กันไม่ค่อยยืดเพราะว่าเขาแข่งกันคือดาราพวกนี้มันคือแบบผู้ชายก็พระเอกฮอตสุดๆผู้หญิงก็นางเอกสุดฮอตเหมือนกันแล้วทุกคนสุดฮอตเนี่ยมันไม่ได้สุดฮอตตลอดเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งพระเอกมันฮอตอยู่แต่นางเอกเริ่มไม่ฮอตแล้วอายุเยอะแล้วหรือว่าไม่รู้แหละแล้วแต่งานไม่เข้าหรือหนังที่แบบเกรด A ไม่เข้ามีแต่หนังเกรด B เข้าอะไรเงี้ยผู้หญิงเริ่มรู้สึกละว่าฉันด้อยกว่าเธอแล้วเริ่มกึ่งเริ่มอาจจะอิจฉาว่าแบบทำไมผู้ชายแบบอย่างนี้วะพออิจฉาก็เริ่มหึงเฮ้ยไปเล่นกับนางเอกคนนั้นอย่างคนนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันไม่ได้ว่าผู้หญิงคนเดียวผู้ชายก็เป็นพอผู้หญิงก็แบบโอ้โหฮอตอยู่ผู้ชายเริ่มตกกระป๋องก็มีบางทีเล่นหนังแล้วมันก็มีเฟลมีอะไรใช่ไหมคนไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่โดนวิจารณ์โกรธละรู้สึกด้อยกว่าภรรยารู้สึกด้อยกว่าคู่ชีวิตทำไมนี่มันอย่างงู้นอย่างนี้แหมเธอเนี่ยเฟลิร์ตนะเที่ยวไปอ่อยผู้ชายคนอื่นเอาไปนู่นเลยทะเลาะกันอีกเลิกกันอีกเพราะฉะนั้นถ้าคู่เรามันใช่เนี่ยนะใครคนใดคนหนึ่งเติบโตขึ้นดีขึ้นเราต้องร่วมกันแฮปปี้มีความสุขด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ไปรอดนะครับข้อสุดท้ายเนาะคือสัญญาณที่จะบอกว่าคนนี้ใช่หรือคนนี้ไม่ใช่เนี่ยคือเราต้องเป็นคนบอกเองไม่ใช่ให้คนอื่นมาบอกนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคุณยังบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนเราดีกว่าว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าอย่างนี้แปลว่ามันยังไม่ใช่ครับคือไม่ต้องถามเลยครับถ้าเกิดคุณยังต้องไปขอ opinion จากเพื่อนแล้วให้เพื่อนมาตัดสินให้หรือเอาเป็นผู้หญิงเนาะผู้ชายคนนี้มันใช่สำหรับเราหรือเปล่าไปถามแก๊งเพื่อนสาวเอาโหวตเลยถ้าไม่ใช่ฉันเลิกอันอย่างนี้แปลว่ายังไม่ใช่ครับถ้าใช่หรือไม่ใช่คนที่จะบอกได้ดีที่สุดคือตัวเราเองถามความเห็นเพื่อนผมไม่ได้ห้ามนะถามได้เพราะบางทีเพื่อนอาจจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นถามได้แต่คนที่ make decision ไม่ใช่โยนไปให้เพื่อนเอาไปโหวตกันว่าถ้าใช่เราก็คบต่อถ้าไม่ใช่เราก็จะไม่คบอย่างนี้ไม่ใช่นะเราต้องเป็นคน make decision เองนะครับชีวิตเราเองนะก็เดี๋ยวผมทวนให้นะ9ข้อนะครับที่จะเป็นสัญญาณว่าคนที่เรามองอยู่เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันใช่หรือไม่ใช่คือ1ไม่มีการเล่นเกมต่อกันนะ2คือทุกคนได้ข้อมูลเท่าเทียมกันไม่ได้มีอะไรปิดบังกันข้อ3คือเราจะมีการสื่อสารพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเปิดกว้างชัดเจนนะครับ4คือใช้คำพูดดีๆคำพูดเพราะๆนะครับ5คือเราจะไม่คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องสมบูรณ์แบบ6เราจะแชร์เรื่องราวที่เป็นเรื่องที่เราอ่อนไหวเรื่องที่เป็นปมเป็นความลับให้ซึ่งกันและกัน7คือเราจะให้ทั้งอิสระในขณะเดียวกันก็ไม่มากเกินไปเราก็จะให้เวลากับเขาทำอะไรด้วยกันเหมือนกันนะครับ8คือถ้าคนใดคนหนึ่งสำเร็จอีกคนหนึ่งจะดีใจเสมอและ9คือเราจะตัดสินใจด้วยตัวของเราเองครับว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะผมไม่ได้บอกว่าตกข้อนึงแปลว่าต้องเลิกคบ ถ้างั้นไม่มีแฟนแน่นะครับสังเกตดูได้เอามาเป็นสังเกตดูได้นะครับแล้วไม่ใช่ว่าไปสังเกตแต่คนอื่นนะสังเกตตัวเราเองด้วยเนาะเราทำหรือเปล่าแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับให้เวลานะครับชีวิตคู่มันไม่ได้เป็นชีวิตที่แบบวันเดียวก็ make decision ได้นะครับคบไปให้เวลาถ้าใช่ก็คบต่อเราอาจจะยังไม่เพอร์เฟกต์ยังขาดบางข้อบางทีให้เขามาฟังนพดลสตอรี่ก็ได้นะว่าจริงๆเรายังขาดเรื่องนี้นะเรายังไม่เคยพูดแบบเปิดเผยซึ่งกันและกันในบางเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้คู่เรายืนมีชีวิตอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนได้นะเป็นคู่ที่แบบคนอื่นเห็นก็ดีใจด้วยอิจฉานะก็ไม่ต้องไปให้คนอื่นอิจฉาหรอกตัวเราเองมีความสุขก็จบแล้วนะครับก็เผื่อเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับสวัสดีครับน
Nopadon Story. A life changing story.